สวัสดีครับผมปฏิวัติกำจัดภัยตอนนี้ผมอยู่ที่ดิน300กว่าไร่นะครับเป็นลักษณะบิ๊กลากูนนะครับริมทะเลสาบครับนะครับริมทะเลสาบใหญ่ที่หนองจอกนะครับหนองปลาหมอครับ300กว่าไร่นะครับทะเลสาบตัวนี้ขุดเป็นสเต็ปสวยเหมาะทำโครงการใหญ่ๆนะครับหมู่บ้านจัดสรรเป็นบิ๊กลากูนนะครับทำเลดีครับแวดล้อมนะครับทำสโลปเล่นระดับนะครับสวยงามครับเหมาะทำโครงการใหญ่ๆโทรหาผมได้เลย0986474222ครับปฏิวัติกำจัดภัยครับชัดเจนครับที่ดินแปลงนี้ครับโฉนดครับกรุงเทพมหานครหนองจอกครับคลอง14ครับขอบคุณครับสวัสดีครับอีกมุมหนึ่งครับ380องศาครับ